ผมขอโทษนะครับครั้งหน้าผมจะไม่มานั่งแถวนี้แล้วครับผมขอโทษครับการเลิกกองได้ผ่านครับขอโทษด้วยนะไม่เป็นไรครับพี่ไอซ์แค่ผมได้ร่วมงานกับพี่ไอซ์เนี่ยผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วครับโทษอีกครั้งนะไว้เจอกันครับพี่ค่ะสวัสดีครับน้องน้ำขอบคุณมากเลยครับพี่ไม่เป็นไรพี่ให้กำลังใจเองสู้ๆนะขอบคุณครับฮัลโหลแม่มุกจะไปหาลูกเขยมาให้แม่ได้ยังไงอ่ะลูกเขยนะไม่ใช่ไก่ทอดที่จะหาได้ตามตลาดอ่ะแค่นี้ก่อนนะ นี่นายขอทานพรุ่งนี้แกล้งเป็นแฟนฉันวันหนึ่งสิได้เลยครับผมรับงานนี้แต่ผมไม่ใช่ขอทานนะครับผมเป็นนักแสดงครับหรองั้นก็ดีเลยสิงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะแต่งตัวให้สมกับเป็นแฟนคุณเลยครับผมดีมากไหนล่ะแฟนหนูอ่ะแม่อยากเจอแล้วอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะแฟนมุกน่าจะแบบว่ากำลังเดินทางมาค่ะแม่ อีกแป๊บเดียวน่าจะถึงแล้วค่ะที่รักนี่ค่ะแม่แฟนมุกมาพอดีเลยค่ะ พี่ลังคุณทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้มาไว้ใจผมนะนั่งก่อนค่ะค่อยๆนะคะว้าวโอ้ย อย่าบอกนะวันนี้แฟนลูกอ่ะค่ะไม่เป็นแฟนกันได้ยังไงอะลูกฮะอายุห่างกันขนาดเนี้ยโอ๊ยมันเป็นแฟนกันไม่ได้หรอกลูกแม่ไม่โอเคแม่รับไม่ได้เด็ดขาดแม่ไม่เข้าใจเลยว่าลูกกับเขาคบกันได้ยังไงแล้วลูกไปชอบเขาตรงไหนชอบตรงที่เขาแก่หรือว่าชอบตรงที่เขาเป็นยังไงอะไรยังไงอธิบายแม่ฟังซินี่ค่ะแม่พูดแบบนั้นล่ะค่ะมันไม่ดีเลยนะแม่ไม่เคยได้ยินหรอคะมีคนแก่ในบ้านเนี่ยเหมือนมีร่มโพร่มไทรให้เราเนี่ยได้พักพิงนี่คะคนที่มุกสามารถพึ่งพาอาศัยได้แล้วคุณพี่อายุเท่าไหร่คะแล้วคุณพี่เกิดปีไหนคะผมเกิดปี1944ครับ79ปีนี่อายุ79ปีตายแล้วตะเถนตกในถุนนี่อายุแก่กว่าแม่อีกนะแม่ให้แก หาลูกเขยให้แม่ไม่ใช่หาพี่ชายให้แม่คุณพี่ครับถึงผมจะอายุเยอะมากแล้วเนี่ยแต่ผมก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับผมสามารถปั๊มลูกให้กับลูกสาวคุณแม่ได้อยู่นะครับว้ายตายแล้วพูดจาอะไรอ่ะบัดสีบัดฉลองเลยแก้มแดงหมดแล้วเนี่ยคุณลูกถ้าคุณพี่ยังไม่เชื่อเนี่ยผมคงต้องอะไรคะหมอนรองกระดูกเคลื่อนไหมคะเจ็บ
ครับให้ฉันแต่งงานแล้วเย้คุณผมเป็นไงบ้างสนานเนียนไหมเนียนดีมีอะไรหรือเปล่าครับค่ะพอดีว่าหน้ายังมีรอยอยู่อะค่ะอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปล้างที่บ้านครับเอ้ยไม่อายคนอื่นเหรอเดินไปแล้วหน้าเป็นแบบนี้งั้นเดี๋ยวเช็ดให้ละกันเนาะเออไม่เป็นไรครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่จ้างผมงั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับทัชใจมากเลยอ่ะรู้งี้ขอแต่งงานกับคนนี้ดีกว่าคนบ้านเนี้ยให้ค่าจ้างเยอะจังนี่นะคะค่าจ้างค่ะคุณพี่ขอบคุณนะครับฉันแถมรถให้อีกคันหนึ่งด้วยนะคะเอาไปเลยค่ะแล้วขับไปไกลๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะคะค่อยๆเดินนะคะระวังสะดุดนะคะระวังสะดุดนะคะ